ม้าเมืองจำลองสวยมาก จริงด้วย หนูว่าสงสัยมันโดนพายุนะ โดนพัดไปหมดเลยทั้งน้องวัวนี่ วัวล้มแล้วช่วยน้อง ต้นไม้ก็ล้ม โอเค สวยเหมือนเดิมแล้วทุกคน